อินดี้เขามี Repent แบบสัญญาณมาแล้วหายไหมครับ Repent ก็คือสัญญาณเนี่ยมันจะหายเมื่อเกิดแบบเวลามันเปลี่ยนไปเปลี่ยน trend เนี่ยสัญญาณ Repent เนี่ยแปลว่ามันหายแต่สำหรับเครื่องมือ Indicator เรานะครับสัญญาณไม่หายไม่ Repent เพราะอะไรครับอันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะของโปรแกรมเมอร์ในทีมเราที่เราทำกันนะก็คือการที่ทำให้มันเกิดสัญญาณแล้วค้างไว้เลยโดยที่ไม่หลอกตาไม่ Repent นี่คือจุดแข็งของเราไม่ Repent ครับเพราะนั้นไว้ใจได้ว่าเครื่องสัญญาณพวกนี้ไม่หายแน่นอนหลายคนงงว่าไอ้ Repent คืออะไรคือถ้าเป็นเครื่องมืออื่นนะครับสัญญาณเซลล์แบบนี้ที่มันที่มันเสียเนี่ยนะครับมันจะหายครับมันจะเหลือเฉพาะสัญญาณลองแบบนี้สัญญาณที่ TP มันถึงจะอยู่แต่กลุ่มเรานะครับชัดเจนมากว่าไม่ควรจะ Repent ควรจะได้เห็นย้อนกลับทั้งหมดแบบนี้ทุกออเดอร์ทุกออเดอร์เลยครับทุกสัญญาณเนี่ยควรจะได้เห็นหมดดูสิสัญญาณรองบาย 3,000 จุด 3,000 จุดสัญญาณบายเห็นไหมครับตรงนี้ไม่ Repent ครับไม่ Repent แม้แต่สัญญาณเดียว